กำลังเปื่อยดีมั้งกำลังแบบว่านั่นนะยกไม้ใบผสมกันมันได้ตรงนี้เสร็จตรงนี้เสร็จของแซ่บเลยมาแซ่บกันครับลองหมักลองหอนเนื้อกำลังหวานพอดีเลยสุดยอดเลย
ำเหนียวแล้วก็ดีสีนุ่มกำลังพอดีนะตอนกินกับพวกเรามันก็ไปกินส่วนอันนึงนะก็จังเลยกินเลียบ
กกับตกดีๆเถอะเนาะตกแบบเงียบๆนะตกแบบนี้ตกแบบเงียบแบบห้องนะพี่น้องยันไงอยู่ใต้ห้องนะ